มันมาจากความชอบส่วนตัวที่อยากจะเท่เหมือนกับพี่ๆแกรมมี่ยุคหนึ่งที่เขามีทีมแต่งเพลงแบบเป็นทีม A ทีม B ทีมอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มีงานขอให้นั่งคิดงานกับเพื่อนกลุ่มนี้กับคนกลุ่มนี้เราจะอยู่แค่การเป็นนักแต่งเพลงเพราะเราพิสูจน์แล้วว่าแม่งคือความสุขที่สุดแล้วเราจะไม่วิ่งตามเทรนด์อีกแล้วเราจะเป็นตัวของเราไม้บรรทัดที่เราใช้วัดเราจะใช้คำว่าภูมิใจวัดมาภูมิใจยังถ้าภูมิใจแล้วไปเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะรถตู้มารับก็ไม่อยากขึ้นทำไมมันไม่มีอะไรท้าทายกับชีวิตเลยวะแล้วนึกไม่ออกว่า5 ปีข้างหน้าชีวิตมันจะทำอะไรวะไม่มีทีมเนี้ยไม่มีทางผมไม่มีทางรอดแน่นอนแล้วถ้าผมไม่มีทางรอดอันนี้ไม่ได้อันนี้แบบพูดแบบเอิดเลยนะวงก็ไม่รอดถ้าไม่มีทีมเนี่ยHit Story ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวเพราะว่าช่วงหลังๆพี่ก็จะเริ่มมาสายโชว์ไดเรคเตอร์อันนั้นมันจับพัดจับผูแต่ก็ผูมานาน ใช่มีก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ของจีนนี่มันก่อนคอนเสิร์ตที่มันชื่อคอนเสิร์ตว่า G19 ที่ราชมังครับคือช่วงนั้นน่ะเราเหมือนกับตกหลุมลงไปในหลุมอะไรบางอย่างที่แบบตื่นมาก็ไม่อยากทำอะไรตอนนั้นวงก็เดินหน้าไปได้ดีนะแต่ถ้าแบบมันไม่ทำไมมันนอนแบบกูเบื่อหมดไฟเบื่อไปหมดเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะรถตู้มารับก็ไม่อยากขึ้นเล่นก็นั่งอยู่บนรถตู้รอเวลาขึ้นไปเล่นแล้วก็กลับมาแล้วก็ทำไมมันไม่มีอะไรท้าทายกับชีวิตเลยวะแล้วนึกไม่ออกว่า5 ปีข้างหน้าชีวิตมันจะทำอะไรวะจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอแล้วมันจะจีรังจริงหรือเปล่าครับแล้วมันจะแบบมันจะยังไงวะอะไรเงี้ยมันก็เบื่อมันตกหลุมมันหลุมลึกมากอะตอนนั้นอะจนเนี่ยโทรหาไม่แน่ใจว่าโทรหาเอด้วยหรือเปล่านะแต่โทรหาใครมากมายเลยเพื่อนเรามีเพื่อนอยู่เป็นนักพากย์อยู่ทูวิชั่นอะไรเงี้ยนักพากย์บาสเกตบอลแล้วก็เฮ้ยมาทำรายการด้วยกันไหมเอากีฬามากับดนตรีมาคือแบบพยายามออกจากโซนตรงนั้นออกจากหลุมไปหาโลกใหม่ๆลองดูปีนหลุมอะไรนี่ขึ้นมาหน่อยจนแบบก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ลงมันก็จมไปเรื่อยๆจนแบบไม่ได้เว้ยทรงนี้แต่คนที่รู้สึกครั้งคนแรกอ่ะแล้วเป็นคนเดียวของผมเสมอคือพี่ป้างก็คือผมก็โทรหาพี่ผมไม่เป็นอย่างนี้วะยังไงวะบอกเฮ้ยมึงไม่ดีละมึงคุยกับพี่กูคือพี่สาวพี่ป้างอ่ะเป็นเหมือนไลฟ์โค้ชเป็นแบบเหมือนเป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยเป็นทางด้านเรื่องพวกเนี้ยเขาชื่อพี่ปุ้มเฮ้ยมึงลองคุยกับพี่ปุ้มดูเผื่อเขาจะมีคำตอบให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยโทรหาพี่ปุ้มแล้วก็แกก็ฟังอาการอยู่แป๊บหนึ่งแกก็ไม่ดีนะมาเจอกันหน่อยซินัดกันแล้วก็นัดกันเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ถูกดีอะไรขึ้นหรอกแต่พอระหว่างรอพี่ปุ้มเนี่ยบังเอิญว่าค่ายจีนี่ตอนนั้นน่ะเขามีดำริที่จะจัดคอนเสิร์ตของค่ายชื่อ G19 ขึ้นมาที่ราชมังแล้วเขาหาคนมาควบคุมมากำกับงานนี้อยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชี้เขาก็แบบเลือกกันอยู่อ่ะแล้วผมก็เป็นหนึ่งในช้อยส์สุดท้ายแล้วผมก็ได้ทำโดยที่ปากก็ปฏิเสธผมทำไม่เป็นผมไม่เคยทำแล้วงานใหญ่ขนาดนี้ต้องควบคุมวงเทพเจ้าของจีนี่ทั้งหมด19ที่10วงอย่างเงี้ยแล้วราชมังนะใครจะมาเชื่อผมไม่มีทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ปฏิเสธเข้าไปพอปฏิเสธตอนกลางวันเสร็จตอนเย็นก็คิดซื้อเบียร์2 ป๋องขึ้นไปบนห้องทำงานก็นั่งถ้าเป็นกูทำกูจะทำยังไงก็กูจะทำแบบนี้กูจะวงนี้ปล่อยก่อนเล่นสัก2 วงไปก่อนแล้วมีเวทีเล็กมินิสเตจให้เขาไปเล่นอะคูสติกกันแล้วก็เอาวงนั้นมาเจอคนนี้แล้วไล่ไปเรื่อยๆจนอย่างเงี้ยสักพักก็ค่ายก็โทรมาบอกว่าพรุ่งนี้มาคุยที่ค่ายหน่อยอยากฟังไอเดียงานนี้แหละครับแล้วก็ไม่ทำหรอกทำไม่ได้หรอกแต่ระหว่างที่ปากปฏิเสธพับกระดาษกูคิดไปหมดแล้วแต่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกูก็ไปถึงจำได้เลยห้องประชุมไม่รู้อยู่ด้วยเปล่านะก็คือห้องประชุมแล้วก็ถ้าเป็นผมก็อย่างนี้ไหมเปิดด้วยอันนี้เลยตึกก็เขียนเหมือนสคริปต์เรียบร้อยแบบพอทุกคนดูเสร็จก็ก็เอาอย่างพี่กบนี่แหละบอกไอ้เหี้ยเราง่ายอย่างนี้วะแล้วพี่กบก็ทำไปเลยแล้วก็เอาเหรอกลับมาเนี่ยจำได้ว่ากูจะทำได้วะกูทำได้วะแต่กลายเป็นว่าตื่นเช้ามาจากวันนั้นน่ะชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยผมมันขึ้นมาจากหลุมตรงนั้นน่ะด้วยแพชชั่นอะไรบางอย่างอะไรก็ไม่รู้ที่แบบกูจะทำงานนี้ด้วยอะไรเราไม่รู้จักอะไรเลยไม่รู้จักองค์คาพยพของมันองค์ประกอบของมันวิธีทำของมันแต่เราทำด้วยความไม่รู้อย่างเดียวอะเราไม่รู้เราก็ไปเฮ้ยทำนี้ได้ป่าววะอ้าว
ได้เหมือนเรามีไม้เท้าวิเศษอันหนึ่งอะที่แบบตึกเพราะทุกคนพร้อมจะซัพพอร์ตครับแล้วพอวันงานอะวันงานผมจำได้ดีก็คือวงสุดท้ายนี่คือโปเตโต้ซึ่งแม่งเกี่ยงกันทุกวงที่เล่นในวงปิดอะนะคือแบบตนจำได้ว่าผมต้องไปขอร้องป้าว่าป้าปิดให้หน่อยนะบอกอ่ะถ้าลูกพี่ขอก็เอาอะไรเงี้ยจำได้ว่าก่อนถึงโปเตโต้โชว์ผมอะเป็นลมตรงยืนในคอนโทรลแล้วอากาศมันร้อนมากผมเป็นลมผมเดินไปนอนบนรถตู้ตอนก่อนโปเตโต้โชว์กูไม่ไหวแล้วแบบแม่งบ้านหมุนวิ่งไปหมดแล้วนอนบนรถตู้ก็ได้ยินเสียงดังคอนเสิร์ตนี้ขอบคุณคนนึงครับกลับไปดูไม่รู้มีเทปหรือเปล่านะต้องปั๊บก็พูดบอกว่าขอบคุณพี่กบที่จับปูใส่กระด้งอะไรเงี้ยกูยังอยู่บนรถตู้อยู่เลยแบบวานหมุนอยู่สุดท้ายก็เฮ้ยไม่ได้เว้ยคอนเสิร์ตนี้กูต้องไปอยู่ในฉากปิดให้ได้ครับก็ซีนสุดท้ายก็เลยมันก็เป็นแบบรวมของทั้งหมดของทุกคนมันเป็นซีนฟินาเล่สุดท้ายแล้วผมแม่งเดินอยู่คนสุดท้ายได้คือกูรอกูด้วยคือแบบแล้วแต่เป็นความแบบทรมานที่มีความสุขมากแล้วหลังจากนั้นอ่ะเหมือนที่บอกว่าโลกมันเปลี่ยนละแล้วค่ายก็ให้โอกาสครับค่ายให้โอกาสก็ได้ทำมาตลอดทำหนุ่มกะลาครั้งแรกที่ทันเดอร์โดมแล้วก็มีบอดี้สแลมวิชาตัวเบาที่ราชมังอีกแล้วก็มีอันที่มันใหญ่สุดก็คือทำล็อกเมลเทนที่เขาคอโอ้โหมันกลายเลยชีวิตผมก็เลยมันก็เลยพุ่งไปทางนี้หมดเลยทางโชว์ใดทางโชว์ใดทางไดเรคเตอร์ทางโชว์ทางครีเอทีฟไม่เอาเพลงเลยไม่เอาเพลงในที่นี้หมายถึงไม่แต่งเพลงอีกเลยไม่โฟกัสเรื่องเพลงแบบวงการเขียนเพลงเลยอะวงการเพลงโฟกัสแต่เรื่องโชว์อย่างเดียวตื่นมาก็ดูแต่ YouTube อ่านหนังสือถามผู้รู้อะไรเงี้ยเพื่อจะแบบกูจะเป็นโชว์ไดเรกคือ EP เนี้ย History อ่ะมันถูกตั้งคอนเซปต์ด้วยเรื่องของ Mango Team เพราะว่าผมใช้คำว่าเพลงหลายๆเพลงที่พวกเราโตมากับมันรวมไปถึงเพลงฮิตยุคนี้หลายๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีสแตมป์ตาปึ๊ส Mango Team ไว้อะไรเงี้ยผมก็เคยมีโอกาสคุยกับพี่กบสัมภาษณ์พี่กบคุยส่วนตัวไปโน่นนี่นั่นแต่กูไม่เคยนั่งคุยกับพี่กบเรื่อง Mango Team แบบจริงๆจังๆก็เลยแบบมันคืออะไรวะพี่อะไรอย่างเงี้ยเอาจากคำนี้ก่อนได้ไหมคือ Mango Team มันคืออะไรครับพี่เอาตั้งแต่แบบต้องออกตัวก่อนว่าโดยส่วนตัวทั้งหมดเลยนะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ว่าจะเรียกว่า Mango Team หรือว่าเรียกกลุ่มคนทำดนตรีกลุ่มนี้ว่าอะไรไม่มีใครคิดเลยว่าตัวเองนามสกุล Mango แล้วก็ไม่คิดว่าไอ้ชื่อเนี้ยหรือทีมเนี้ยมันแบบมันจะแบบโหดูดีหรูหราเลิศเป็นแบรนดิ้งแข็งแรงไม่มีใครคิดเลยไม่งั้นทุกคนก็ในทีมก็ใช้นามสกุลไปแล้วโอ๊ยป้อมเหนือป้อมแมงโก้เหนือแมงคือจะคงในเบอร์นั้นแล้วอ่ะคือทุกคนไม่ได้คิดว่ามันคือทีมเพลงที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยมันเป็นแค่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแค่นั้นเองครับพี่กบพูดถึงตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องพี่กบพูดแบบนี้ผมถามก่อนความเชื่อมีอะไรอีกยามหนักใจระบานูนมีอะไรอีกพี่กบไล่มาให้เอาแบบ100 ล้านวิวเต็มไปหมดเชือกวิเศษอะไรพวกเนี้ยแต่พี่กบกำลังบอกว่ามันไม่เลยไม่ต่างจากนักแต่งเพลงคนไหนหรือกลุ่มไหนเลยไอ้พวกนี้เผลอๆมันจะแบบมันจะติดฟุกด้วยซ้ำไปติดบังเอิญติดฟุกติดแบบก็มีส่วนบ้างแต่ส่วนหลักๆก็คือเป็นศิลปินซะมากกว่าเนื้อหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพลงหรือเปล่าเราไม่เคยมองเลยแล้วก็ยังบอกเพื่อนอยู่เลยว่าเขาจะไปชวนกูไปคุยเรื่องแมงโก้ว่ะกูปฏิเสธไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยแล้วก็แบบไม่แล้วก็ให้ข้ออ้างว่ากูไม่พร้อมอะไรเงี้ยคือจนต้องตื้ออีกรอบแล้วก็มันการมาพูดอะไรที่มันยิ่งใหญ่เกินตัวเราว่ามันขี้โม้อะแล้วมันไม่จริงอ่ะงั้นเอางี้ปรับมูดลงมาอยากรู้จักกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็ได้ว่ากลุ่มนี้ที่เขาตั้งชื่อแก๊งกันเหมือนแก๊งเด็กวัยรุ่นว่าแก๊งแมงโก้แก๊งแมงโก้ดีขึ้นแก๊งแมงโก้เป็นใครมันมาจากความชอบส่วนตัวที่อยากจะเท่เหมือนกับพี่ๆแกรมมี่ยุคหนึ่งที่เขามีทีมแต่งเพลงแบบเป็นทีม A ทีม B ทีมอะไรอย่างเงี้ยคือเราโตมากับแกรมมี่ยุคนั้นเนาะแล้วก็เวลาเปิดปกดูเราก็จะเห็นชื่ออยู่ไม่กี่คนที่มันประทับใจเราเวลาเราชอบเพลงเราเปิดปกดูหูพี่คนนี้แต่งอีกแล้วพี่คนนี้แต่งอีกแล้วก็จะเป็นชื่อที่แบบเขาเหมือนกับ
มีรสชาติเป็นของตัวเองชัดเจนมากก็ ครั จะ บ มีชื่อนิติพงษ์หอนาค ฮะ สีฟ้าเขตอลัน สุรักษ์สุขเส ป วี ระชาพงษ์สุพัฒน์ อ่า อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ครับ จักรวุฒิแสวงผล คือโสรถอะไรก็ว่าไป คือเราอย่าแบบโหมันการเป็นแบบนี้มันเท่จังเลยอ่ะเพราะเราอยากเป็นนักแต่งเพลงตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็ถ้าวันหนึ่งเรามีกลุ่มก้อนแล้วเราเป็นอย่างนี้ได้มันก็น่าจะดี แต่ต้องย้อนกลับไปนิดนึงคือแมงโก้จริงๆอ่ะจะเน้นไปทางเนื้อเพลงเป็นหลักมากกว่าดนตรีเวลาเราจะใช้ทีมพวกในเฟสแรกนะครับ จะเป็นเรื่องเนื้อเพลง เน้นไปทางเนื้อเพลงเป็นหลักก็เหมือนกับทีมพี่ดี้ครับทีม A อะไรเงี้ยที่เน้นไปทางเนื้อเพลงเป็นหลักเพราะว่า จะมีทีมดนตรีอยู่แล้ว ใช่ทีม ครับ ดีก็จะกระจายกันไป อ่าฮะ อะไรเงี้ยเขาอย่างเปรียบเทียบว่าสมมติพวกเราก็จะแบบสมมติฝั่งดนตรีเนี่ยวงก็จะทำมา ครับ แมงโก้ก็จะเข้าไปซัพพอร์ตทางเรื่องเนื้ออะไรเงี้ย อ่าฮะ มันก็เริ่มจากตอนแรกก็ตอนแรกย้อนไปที่มิวสิกบาร์ก็คือมีผมเป็นนักแต่งเพลงประจำกับเหนือวง 2 คน ใช่แล้วก็ ครับ พอมิวสิกบาร์เริ่มประกาศรับสมัครนักแต่งเพลงก็เริ่มมีคนเข้ามาสมัครมากขึ้นตัวนั้นก็ได้โห40 กว่าคนครับจนสุดท้ายก็กระจายกันไปจนเหลือจริงๆอ่ะก็จะเหลือ 4-5 คนก็คือมีผมมีเหนือมีพี่วิปบุรพาเดชะ ตอนนี้ Happening เป็น Happening ครับ มีพี่ป้อมครับพี่ป้อมสุรชัย ครับ นะตอนนี้ก็ยังอยู่แล้วก็มีโน้ตเนติ อือหือ โน้ตเนติเนี่ยก็คือเขาเขียนเพลงรักคนมีเจ้าของ RS โน้ตเนติแล้วก็พอเริ่มเห็นกลุ่มเห็นเพื่อนชัดๆแล้วเนี่ยมันก็มันเริ่มเห็นลายมือเว้ย ครับ แล้วผมก็เริ่มอยากให้ทุกคนแบบมีความชัดเจนในด้านลายมือเวลาแจกงานอะ อ่าฮะ อย่างแรกคือมันแจกได้ง่ายแล้วมันแม่น ครับ ไม่ต้องไปให้เขามั่วแบบ อ่าฮะ ฝืนแต่งที่เขาไม่ถนัดอะไรเงี้ยแต่ก่อนอ่ะเวลาทำเพลงอ่ะมันเป็นยุคอัลบั้มเนอะมันคือ10 เพลง ครับ ซึ่ง10 เพลงจะคือ10คาแรคเตอร์ การฟังทั้ง10 เพลงอ่ะมันคือการฟังทั้ง10คาแรคเตอร์เปรียบเทียบกับอาหาร10รสชาติหรือว่า เหมือนเป็น นัก คอร์ส ฟุต เมนู นักฟุตบอล10 ตำแหน่งที่ ครับ ไม่ทับกัน อ่า เราก็เอาตัวอย่างมาจากรุ่นพี่ที่แกรมมี่อย่างเงี้ย ครับ เวลาเราฟังเพลงแกรมมี่ทำไมเราฟังได้ทั้งหมด ฟังจบหน้า A 5 เพลงขึ้นไปหน้า B ต่อทำไมมันเป็นมันทำไมมันแบบ เหมือนดูหนังเรื่องนึงอ่ะ มันวางอะไรไว้หมดแล้วอะเพลงแรกไม่ทับกับเพลง2เรื่องราวนะมันก็ ครับ ไหลไปเรื่อยเราก็อยากเฮ้ยอันนี้มันน่าสนใจว่ะฉะนั้นเรามาเดินตามลายแทงอย่างนี้ไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย ครับ ทีมนั้นตอนนั้นทีมเราก็มี 5-6 คนแล้วก็ไอเหนือมึงปากจัดมึงเขียนเพลงปากจัดมึงเอาเพลงแรงๆโดนๆไปถ้าเปรียบเทียบก็เป็นพี่ดี้ ครับ อย่างเงี้ยพี่ป้อมภาษาสวย อืม ๆเป็นพี่นิ่มสีฟ้า อ่า พี่โปเป็นพี่วิป ครับ เป็นความเข้มข้นเป็นนักปรัชญาเป็นทางพิเขต อ่า โน้ตมีความขี้เล่นไปทางนักประชา อื ผมก็จะเป็นลิเบโรที่จะคอยแบบไปทางโน้นทางนี้อะไรเงี้ยได้หมด ถ้าจำไม่ผิดมันคือบอดี้สแลมชุดแรก ที่ยังอยู่ ใช่ ที่ยังอยู่กับ ที่อยู่ Music ที่ Box บักใช่ อ๋อ ชุดนั้นน่ะมันมี12 เพลง แต่ว่าผมก็ใช้วิธีนี้ก็คือแจกเป็นแบบนี้ ครับ เพลงแรกเข้มๆทางของฉันฟันของเธอพี่วิปเขียนคิดชื่อเพลงมาพี่เพลงนี้น่าจะเป็นลากแก้วไว้ ผมก็เขียนเนื้อเพลงนี้ ครับ แล้วก็มีเพลงอากาศปากจะจัดเอาไอ้เนื้อเอาไปอะไรเงี้ยคือเราจะดูทรงเมโลดี้ก่อนว่าไอ้ทรงเนี้ยน่าจะให้เป็นเรื่องแบบนี้ เราก็เอาไปทรงนี้ขี้เล่นหน่อยเพลงดนตรีขี้เล่นหน่อยโน้ตไปเขียนมา ครับ อะไรเงี้ย อ่า ก็ทำชุดนั้นจนมันออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันสำเร็จในความรู้สึกเราอะกับวิธีแบบเนี้ย อ่าฮะ เราเลยเอามาใช้กับงานต่อๆมา จนมีอยู่วันหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่ามันก้ำกึ่ง ว่าจะต้องหาชื่อทีมดีกว่าเว้ยแม่งจะต้องตอนนั้นคิดเริ่มอยากจะเป็นแบบมิวสิกโปรดักชั่นเล็กๆอะไรเงี้ย ก็ ครับ ชื่ออะไรดีวะก็วันนั้นอยู่บ้านออฟแล้วก็คือผมเป็นคนชอบชื่ออะไรที่มันง่ายๆเช่นแบบเบเกอรี่อย่างเงี้ย ครับ โอ้ค่ายเพลงที่เท่ที่สุดในประเทศไทยแต่ชื่อเบเกอรี่ อ่า แอปเปิลอย่างเงี้ย ครับ มันง่ายอย่างวะ แล้วก็เลยแอปเปิลเหรอก็มองไปเชี่ยต้นมะม่วงเชี่ยแมงโก้เลยว่ะเฮ้ยแมงโก้แล้วกันอะไรเงี้ยเฮ้ยแมงโก้ทุกคนก็อะไรของมึงก็พยายามหาความหมายมันแมนโก้ผู้ชายมารวมตัวกันแล้วไปข้างหน้าอะไรเงี้ยโอ้ โอเค แต่ พยายามหากิมมิคเพื่อที่จะเอาไว้สัมภาษณ์ เอาไว้อธิบายอ่ะแต่จริงๆไม่ได้มีคำอธิบายเลยจริงคือแบบมองเข้าไปเห็นต้นมะม่วงกูว่าต้นมะม่วงแล้วกันแล้วก็ทำป้ายขึ้นมาอย่างดีเลยนะพี่หมูเป็นคนออกแบบเป็นโลโก้แล้ววันเนี้ยถ้าเพจ Mango Team ก็จะมีอยู่เป็นป้ายนั่นแหละเป็นแบบ
แมงโก้แล้วมีใบมะม่วงอันหนึ่งแล้วก็มิวสิกโปรดักชั่นแล้วมีวันหนึ่งบ้านออฟทำบุญบ้านพวกเราก็นึกสนุกเอาทำป้ายแมงโก้ขึ้นมาแล้วก็ปะไว้หน้าบ้านแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อเขาไปเจอป้ายแล้วโอ้ดูจริงจังดูจริงจังมากนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นจนก็ทำวิธีนี้มาตลอดจนวันหนึ่งพี่วิทย์ก็แยกออกไปพี่วิทย์ก็ไปทำhappening ครับโน้ตก็ไปอยู่ RS ตอนนั้นก็จะเหลือผมเหลือป้อมเหลือเหนือวงครับแล้วก็ทีมแหว่งเว้ยทำไงดีวะไม่แต่ยังอยากเดินต่ออะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นก็ชุดแรกของบอดี้ได้ไปห้องอัดเดียวกับพี่ป้างห้องอัดฟาติมาที่ซอยอารีห้องอัดฟาติมาจะมีห้องใหญ่กับห้องเล็กห้องใหญ่พี่ป้างใช้ห้องเล็กเราคือบอดี้แสลมใช้มีผมมีออฟโรดิเซอร์มีผมคอยดูแลอะไรเงี้ยครับระหว่างนั้นพี่ป้างทุกวันผมจะเห็นแกอยู่2คนคือพี่ป้างกับผู้ชายคนหนึ่งผมบ๊อบคือพี่โปพี่โปแล้วก็เห็นผลงานแกเคยมีอัลบั้มอยู่ออกกับโซนี่อะไรเงี้ยแล้วก็โอ้พี่โปนี่หว่าแล้วก็แบบเฮ้ยพอไปเจอกันทุกวันมันเริ่มคุยกันมากขึ้นเริ่มสนิทกันมากขึ้นเริ่มรู้ว่าอ้าวชื่อเพลงเหมือนกันว่ะพี่ป้างมีเพลงอากาศไอ้บอดี้ก็มีเพลงอากาศแล้วมานั่งเคลียร์ใจกันว่าเอ้ยไม่ได้ใช่ไม่ได้เอาอะไรกันมานะพี่ป้างก็ดูเนื้อมึงหน่อยที่ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรแล้วชิบหายแล้วออกมาชนกันป้างก็สนิทกันในมุมที่เรามันเหมือนผมว่ามันเหมือนเคมีอ่ะมันแบบมันมาเจอกันแล้วก็จนสุดท้ายก็พี่โปก็มาสนิทด้วยแล้วพอจบจากห้องงานจบแล้วความสัมพันธ์มันไม่จบอ่ะครับพอออกจากนั้นพี่ป้าเขาโทรหาผมเกือบทุกวันอ่ะพวกเฮ้ยอยู่ไหนกันวะอ้าวมาได้กับปาร์ตี้กันคุยกันจนสุดท้ายแล้วก็จำรายละเอียดไม่ได้แล้วแต่ว่าพี่โปอยากจะลองเขียนเพลงให้พวกผมต้องเพลงไหมครับพวกเราต้องเพลงอะไรเงี้ยแต่ที่จำได้ดีก็คือตอนเพลงให้รักคุ้มครองตอนนั้นอ่ะจำได้เดี๋ยวว่าพี่โปเอาเมโลดี้นี้ไปนะพี่แล้วลองดูว่าจะเป็นยังไงแล้วแกก็ส่งเนื้อมาเป็นให้รักคุ้มครองแล้วจำได้ว่าผมเอาเนื้อเนี้ยไปส่งพี่เอกธเนศเจ้าของค่ายมิวสิกบัคตอนนั้นพี่เอกพูดเลยว่าชื่อเพลงแม่งเท่ชิบหายเพลงเนื้อแม่งดีชิบหายพี่โปทำอะไรอยู่วะชวนมาอยู่ที่นี่หน่อยสิอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นพี่โปเป็นผู้บริหารอยู่โซนี่เป็นผู้บริหารดูแลเพลงไทยของโซนี่ตอนนั้นผมก็เลยว่าพี่โปเขามาไม่ได้หรอกพี่เขาใหญ่โตอะไรเงี้ยแต่มาจอยๆแจมๆแบบนี้ได้อะไรเงี้ยก็เลยประกอบร่างนั้นไม่รู้ว่ากูได้กูมีพี่เขียนอะไรของกูละหมายความว่ามีสายปรัชญาค้นๆมาแทนพี่วิปละพี่วิปไปทำไปจะเป็นบก.หนังสือมันจะเหลือผมพี่เหนือวงปากจาดป้อมภาษาสวยแล้วก็โปปรัชญาแต่ผมรู้สึกว่ามันยังขาดครีเอทีฟขาดนักประชาขาดแบบความเป็นครีเอทีฟเนื้อเพลงอย่างแบบไม่รู้ว่าความเป็นครีเอทีฟอย่างพวกแบบกุ้มใจหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันแบบมันครีเอทีฟอะครับก็หาถ้าได้อีกคนมาเติมเนี่ยทีมนี้จะแข็งแรงอีกครั้งนั้นเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็เป็นแฟนนิตยสารอเดย์ด้วยแล้วก็ตอนนั้นมันมีนิตยสาร MTV ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดมีกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่เป็นคอลัมนิสต์ด้วยอะไรเงี้ยมันมีอยู่คอลัมน์หนึ่งในนิตยสารจำไม่ได้ว่าอเดย์หรือ MTV เนี่ยแต่มีชื่อคนนี้เขียนอยู่ทั้งคู่แล้วผมชอบวิธีเล่าเขามากวิธีเล่าเขาเขียนบทความเนี่ยเชื่อมันกวนตีนี่วะทำไมมันโดนเส้นกูขนาดนี้วะเนี่ยแล้วมันพออ่านจบมันจะลงชื่อว่าหลานชายหลานชายก็เขียนอยู่ในทั้งอเดย์แล้วก็เขียนอยู่ใน MTV แต่ MTV อ่ะมันมีไอ้ก๊อฟเป็นคอลัมนิสต์อยู่ผมก็โทรหาก๊อฟไอ้หลานชายเนี่ยใครวะเขาบอกว่าโอ้ยเพื่อนผมชื่อไอ้ตั๊ดเพื่อนผมเองโอ้ยไอ้นี่ตัวจี๊ดลูกพี่อะไรอย่างเงี้ยบอกขอเบอร์หน่อยเอาไว้ขับรถมาแล้วโทรหาตั๊ดดูฮัลโหลตั๊ดหลานชายนี่พี่กบนะแล้วอ้าวสวัสดีครับพี่เลยก็แบบแค่ประโยคแรกกูก็รู้แล้วว่าไอเนี่ยมันมาอยู่ด้วยกันได้แน่นอนอะไรเงี้ยโอเคแล้วก็นัดเจอกันอีกวีคนึงต่อมาอะไรเงี้ยเที่ยวพ็อปบาร์กันก็นัดเจอที่นั่นโอเคไปเจอที่พ็อปบาร์มันจำไม่ได้กี่ทุ่มผมก็อยู่ชั้น2สักพักแม่งไอ้ก๊อฟแม่งแหวกคนมากอดคอเพื่อนมาคนนึงแม่งมายืนต่อหน้าผมแล้วเพลงแม่งดังอ่ะทั้ง2คนมายืนประจันหน้าผมอย่างเงี้ยพี่ก็ไอ้ตั๊ดคนนี้ไงเสียงแม่งดังจำได้แล้วก็เลยแลกเบอร์กันนัดไม่ใช่แลกเบอร์ก็นัดกันจริงจังว่าออกมาคุยกันหน้าร้านว่าจะทำอย่างนี้สนใจไหมจะมีทีมเพลงแบบนี้แต่ไม่มีเงินประจำอะไรให้เลยนะ
เท่านั้น คือชวนแต่บอกชัดเจนเพราะทีมแมงโก้ไม่มีอะไรไม่มีเงินประจำอ้าวแต่ตอนนั้นทีมแมงโก้ก็อยู่ร่มของมิวสิกบัคไม่มีเงินเดือนอ๋อเหรอครับไม่มีเงินเดือนแล้วตอนนั้นมันเป็นข้อต่อระหว่างจะย้ายค่ายเปลี่ยนจากมิวสิกบัคผมบอกทุกคนว่าอยากทำโปรเจกต์อยากทำทีมแบบนี้แต่ไม่มีตังอะไรให้เลยอะแต่ว่าก็ทุกครั้งก็เกรงใจทุกคนแต่ทุกคนแบบเราเลยใช้ชื่อเรียกเล่นๆว่าแมงโก้แล้วมันถ้าเฟสแรกที่เราเรียกกันอะมันคือแมงโก้งานบุญแมงโก้งานบุญมันคือมาทำบุญเหมือนมีแบบขึ้นบ้านใหม่อะแล้วค่อยมาเจอกันอะไรเงี้ยเวลาใครวงไหนจะมีทำอัลบั้มซึ่งมันก็มีอยู่3วงอะมันก็มี Big Ass มี Body Slam มีลาบานูนแค่นี้เองครับแล้วพอจะทำอัลบั้มใหม่ไอ้3วงนี้ผมก็จะเป่านกหวีดปี๊ดทุกคนมางานบุญกันหน่อยซึ่งแบบเกรงใจชิบหายเลยนะแต่แบบทุกคนก็น่ารักมากก็มาแล้วตอนนั้นที่ชวนพี่ตันมาแล้วมาไหมครับมันมาแล้วก็มาแล้วก็ได้เริ่มน่าจะเซฟ My Life ตอนที่มาอยู่ที่แกรมมี่แล้วใช่แล้วก็เริ่มทำ Body Slam กันแล้วก็เริ่มเป็นกลุ่มแบบเนี้ยประชุมกันวิธีก็คือออฟกับวงออฟกับบอดี้สแลมออฟเป็นโปรดิวเซอร์ก็ทำเมโลดี้ขึ้นมาบางทีก็10เพลงเลยหรือว่าบางทีก็4-5-6เพลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาให้พวกเราฟังเอามาให้ทีมฟังพวกเราจะนั่งฟังปุ๊บแล้วก็แชร์ไอเดียกันเพลงนี้มันน่าจะเป็นเรื่องนี้นะงั้นพี่เอาไปเขียนงั้นมึงเอาไปเขียนงั้นมึงเอาไปเขียนงั้นกูมาเขียนอะไรเงี้ยนี่คือตามคาแรคเตอร์ที่พี่กบวางไว้ใช่ชุดเซฟใหม่ไลฟ์ชุดนี้จะชัดมากในงานการทำงานเป็นแมงโก้ที่มันแบบชัดเจนแล้วก็ตอนนั้นก็ก็ไปขอพี่นิกว่าไม่รู้ว่าเพลงจากพวกเราขอปะตาแมงโก้ทั้งใน MV ทั้งบนปกทั้งอะไรไม่รู้เราก็คิดกันแต่ว่าวันหนึ่งเราจะพัฒนากลายเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งดังนั้นความฝันของผมก็อยากจะเป็นค่ายเพลงอยากทำค่ายเพลงมองไปถึงโกการเป็นค่ายเพลงเลยแล้วก็มีต้นแบบจากแบบ RPG อย่างเงี้ยอย่างแกรมมี่แกรนอย่างเงี้ยอย่างมอมิวสิกอย่างเงี้ยเราก็เห็นต้นแบบเป็นอย่างนั้นว่าเราไปได้นะเราทำอย่างนั้นได้เพราะว่าพี่โปก็จบดนตรีเมืองนอกโดยตรงอะไรเงี้ยเราก็เหนือก็เป็นครีเอทีฟได้ออฟก็ดูภาพรวมได้อะไรเงี้ยไม่รู้คนอื่นคิดหรือเปล่านะแต่ผมมาคิดแล้วว่าวันหนึ่งอยากมีค่ายเพลงแมงโก้มิวสิกอะไรเงี้ยนั่นคือความฝันตอนนั้นแล้วก็เริ่มทำแบบเนี้ยเริ่มทำบอดี้สแลมชุดเซมไมไลน์ได้ชัดเจนมากครับแล้วก็ Big Ass เนี่ยก็ล่ากันมาส่วนใหญ่ก็จะงานบุญใหญ่ๆถ้าบุญใหญ่จริงๆก็จะเป็นของบอดี้สแลมเนี่ยจะเป็นบุญใหญ่ทุกคนจะมารวมกันครับทำกันด้วยวิธีนี้แมงโก้จะรับงานให้กับศิลปินคนไหนเลือกจากอะไรครับพี่กบไม่ได้เลือกเลยเราไม่ได้เราเลือกไม่ได้เราไม่ได้แบบโอ้โหเป็นทีมจริงจังขนาดนั้นน่ะแล้วผมก็ทัวร์คอนเสิร์ตในนาม Big Ass อยู่อย่างหนักหน่วงอะไรเงี้ยครับแล้วก็บอดี้สแลมก็คือน้องก็คือตูนก็คือพวกปิ๊ดมันก็ที่มาเตะบอลด้วยกันอะไรเงี้ยตั้งแต่ Day 1มันไม่ใช่งานมันคือพี่น้องแม้กระทั่งตรงถ้าจะเป็นงานหน่อยก็คงเป็นปามี่ชุดนั้นแหละแต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โหเลือกงานไม่มีเราไม่รู้ด้วยว่าเขามองเรามายังไงแต่เราก็ด้วยว่าไอ้แมงโก้แล้วพอตอนที่ย้ายมามันย้ายมาด้วยความเป็นทั้งทีมเหรอครับหรือว่าคือแต่ละคนเขามีเหมือนบอกทำไมผมถึงเรียกงานบุญเพราะแต่ละคนมีงานประจำของตัวเองคือทุกคนมีงานประจำอยู่แล้วครับแล้วพอต้องทำอัลบั้มทีก็มาเจอกันทีหนึ่งก็งานบุญวันที่บอกตอนช่วงที่พี่บอดี้สแลมย้ายจากมิวสิกบัคมาที่แกรมมี่ตอนนั้นที่เป็นอัลบั้มแรกคือ Believe เนาะแมงโก้หรือทีมของพี่กบเองมีส่วนในการตัดสินใจในการย้ายค่ายตอนนั้นไหมครับหรือแม้กระทั่ง Big Ass เองก็ตามของบอดี้เนี่ยไม่ได้มีส่วน 100% แต่ของ Big Ass เนี่ยก็คือแน่นอนก็คือเราก็ตอนนั้นคุยกับพี่หมีเทียนชัยแล้วมันหมดสัญญาที่แกรมมี่พอดีแล้วก็เหมือนที่เคยสัมภาษณ์ไปหลายที่ว่าเราอยากเปลี่ยนพาหนะในการพาเพลงเราเดินทางอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยมาที่แกรมมี่แล้วบอดี้สแลมก็หมดสัญญาพอดีมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็ทำเพลงด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาแสดงว่าคือพอบอดี้มาปุ๊บแมงโก้ซึ่งเป็นทีมทำอยู่แล้วก็มาด้วยกันไม่ก็คือเหนือป้อมก็อยู่มีบัคเหนือก็ขึ้นมาเป็นผู้บริหารเลยเหนือทำอัลบั้ม Do It or Die พี่ป้อมก็ไปทำอัลบั้มพวก Breakfast in Bed อะไรเงี้ยทุกคนก็ใช้ชีวิตในมุมของตัวเองไปวันหนึ่งก็เหนือก็มีเงินเดือนเป็นผู้บริหารมิวสิกบัคจนสุดท้ายพี่ป้อมก็ไปอยู่โมโน
ครับไปทำค่ายอยู่โมโน uh-huh. อะไรเงี้ยพี่โปก็ออกจากโซนี่ก็มาอยู่กับจีนี่มาเป็นนักแต่งเพลงส่วนกลางของจีนี่ตัดไปเรียนต่ออังกฤษครับแล้วก็กลับมาเปิดเอเจนซี่ของตัวเองอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาที่แมงโก้อยากจะรวมก็จะเรียกตัวด้วยกันผมก็ใช้เบียร์ใช้แบบหม้อไฟอาหารเป็นหลักเฮ้ยพอมีภารกิจมิชชั่นนี้ว่าอะไรอย่างนั้นแม่งเฮ้ยทุกคนมึงเรียกมือดีพระนครมารวมกันผมประทับใจพวกเขามากตรงที่แบบตังก็ได้น้อยอ่ะตังก็คือได้จากค่าเขียนเพลงของแต่ละคนนั่นแหละแต่ทุกคนแบบทุกคนไม่เคยถามมาแล้วไม่เคยถามเลยว่ามาแล้วได้อะไรได้เงินไหมครับคือทุกคนมาด้วยแบบเหมือนงานบุญจริงๆอ่ะผมมีอีก2ท่านที่ผมพยายามไปอ่านที่เวลาพี่กบให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแมงโก้ที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือพี่หมูกับพี่ออฟซึ่งพี่2คนนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของแมงโก้ด้วยก็คือเป็น Day 1อยู่แล้วแต่ว่านี่คือฝั่งทำนองอ๋อคือฝั่งทำนองเนี่ยมันก็จะไม่ได้ชัดเจนเหมือนกลุ่มอเวนเจอร์กลุ่มไอ้พวกนี้มากนักเพราะจริงๆมันหมูกบเนี่ยก็เหมือนกับเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่แล้วเหมือนกับที่พี่กบบอกว่าตอนแรกอยากจะเป็นค่ายเพลงเพราะว่าโอเคพี่หมูพี่ออฟก็จะดูแลเรื่องดนตรีเรื่องทำนองได้แล้วเราก็จะมีทีมอเวนเจอร์เขียนเพลงของเราใช่ก็อีกอ่ะแต่ก่อนมันมีปกเทปเนาะไปดูเลยก็ไปขอเขาลงชื่อให้ครบทุกคนไปไล่ดูเลยปกที่เขียนแบบมึงจะลงทำไมวะยาวๆแบบมันจะมีเครดิตเนาะ Executive Producer ตึ๊ดแล้วก็เว้นเคาะ2ตึ๊ดแมงโก้คือตึ๊ดโอ้โหชื่อแต่ละคนโคตรอ่ะแบบมึงจะประกาศทำไมแต่ว่านะผมสำหรับผมนะครับคือผมไม่มีอะไรให้พวกเขาอ่ะนอกจากเครดิตผมไม่มีอะไรผมไม่ได้จ้างเขาด้วยเงินผมไม่มีเงินจ้างเขาอ่ะไม่รู้เขามาทำไมแต่สิ่งที่ผมทำให้เขาได้ก็คือผมจะประกาศดังๆว่าพวกเราชื่อ Mango Team พวกเราประกอบไปด้วยตึกคนเผื่อวันหนึ่งพวกเขาอ่ะจะเอาตรงเนี้ยไปต่อยอดชีวิตได้แบบมาจากทีมนี้นะที่เขียนเพลงนี้มาเพราะวงการเนี้ยเครดิตสำคัญที่สุดเครดิตสำคัญที่สุดกับวงการดนตรีก็อยู่มาเกือบ30 ปีเนี่ยทุกคนแบบอยู่มาได้ทุกวันเนี้ยเพราะเครดิตไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าๆที่เคยเขียนแม้กระทั่งเขียนเพลงดังเพลงเดียวก็ตามแต่มันก็ทำให้เขาเลี้ยงชีวิตได้ต่อไปอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าผมจะประกาศดังๆว่าพวกเราชื่อ Mango Team เพราะผมไม่มีตังค่าจ้างให้เขานี่คือสิ่งที่ผมตอบแทนเขาได้เท่านั้นเองอัลบั้มไหนของศิลปินคนไหนที่พี่ๆทำแล้วผมใช้คำว่ามัน success ในมุมของพี่ๆแล้วกันผมว่าทุกคนชอบไม่เหมือนกันแต่เราจะจำโมเมนต์ที่แบบมันเกิดขึ้นในแต่ละอัลบั้มได้เสมอไม่รู้คนอื่นจำได้หรือเปล่าแต่ผมจำได้ดีอย่างเช่นแบบตอนทำ Save My Life เนี่ยตอนนั้นน่ะพี่บอยไตรยังอยู่วงไฟเดย์ยังอยู่มิวสิกบาร์แล้วพี่บอยไตรจะมีรถตู้อยู่คันหนึ่งแล้วก็หลังรถแกจะเขียนว่า Music Save My Life อะไรเงี้ยแล้วผมก็จำมาตลอดแล้วผมก็ชอบแล้วสถานที่เราประชุมกันเนี่ยมันจะอยู่ที่เลียบทางด่วนใกล้ๆกับโครงการตอนมันเป็นร้านกาแฟตอนนี้94โครงการหลวงเลมอนฟาร์มบริษัทเซ็นสัญญาที่นั่นผมไม่เอาสัญญาจากแกรมมี่มามันเป็นร้านกาแฟเป็นสวนนั่งเซ็นสัญญาตรงสวนตรงเลมอนฟาร์มไม่รู้ทุกคนจำได้ป่ะเดี๋ยวผมจำได้ดีผมเอามึงเซ็นอ่านด้วยเซ็นทุกคนก็สร้างเซ็นสัญญาตรงนั้นแล้วเวลาเราประชุมอะไรเราก็จะไปประชุมตรงนั้นแล้วส่งงานอะไรส่งเพลงอะไรก็จะไปส่งตรงนั้นเปิดลำโพงฟังกันแล้วก็ตรวจเนื้อกันไอ้ตั๊ดส่งเพลงแสงแรกที่ร้าน94ตรงนั้นพี่โปส่งเพลงท่านผู้ชมที่ปั๊มน้ำมันตรงนั้นอะไรเงี้ยคือมันจะมีโมเมนต์ที่ผมจำได้แล้วก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะสำเร็จมันคือความสำเร็จหรือเปล่ามันมีแค่แบบจะทำอัลบั้มนี้มาว่างกันวันไหนวะแล้วผมก็ต้องแบบมันเหนื่อยกับการโทรนัดแต่ละคนแล้วที่แบบเกรงใจอะไรแล้วโมเมนต์เซเลบเรตหรือโมเมนต์ฉลองของ Mango Team เคยมีไหมครับแบบไม่มีเลยก็ทำงานกันไปอย่างเงี้ยเหรอไม่มีมันอย่างศิลปินเขาก็จะแบบเชียร์ร้านตลับแล้วเว้ยเฮ้ยคอนเสิร์ตใหญ่มาแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยทีม Mango มีไหมฮะในฐานะเบื้องหลังไม่มีคอนเสิร์ตใหญ่บริษัทผมยังยืนกอดคอยตัดอยู่กลางคนดูที่ Impact แล้วก็แบบ
ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้แล้วก็กระโดดกันอยู่2คนปล้องกองแก้งแบบเราไม่ได้เอิดไปเบอร์นั้นอ่ะแต่เราจะมีไม่มีโมเมนต์ฉลองอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มีพอถึงการทำงานของอัลบั้มต่อไปก็กลับมารวมกันพอจบแต่งเพลงเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันไปผมขอเอาเฟสแรกอีกนิดได้ไหมพี่กบผมอยากรู้ในมุมตอนนั้นนะครับที่พี่กบสนุกกับการเซตแมงโก้ทีมหรืออะไรใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานมันต่างจากเวลาทำงานกับคนเบื้องหลังทีมอื่นไหมครับหรือมันต่างอย่างไรไม่เคยทำกับใครเลยไม่เคยทำงานกับใครเลยเหมือนโลกใบนี้จะมีอยู่แค่กลุ่มเราไม่มีใครคบเราเลยว่ะแบบเราก็เป็นคนเพื่อนน้อยในวงการไม่รู้จักใครไม่ได้แบบไม่มีเพื่อนเยอะไม่เคยทำงานกับทีมไหนเลยครับแสดงว่างานของพี่กบส่วนมากหรือเกือบทั้งหมดก็จะเกิดจากแมงโก้ใช่เท่านั้นด้วยซ้ำผมไม่มีทีมหรือผมไม่มีเพื่อนอ่ะผมไม่มีปัญญาเขียนเพลงมาถึงวันนี้หรอกพี่โปก็โดนผมบ่อยเวลาผมชอบเพลงฝรั่งอะไรเงี้ยผมพี่โปนี่แกจบที่อเมริกาไงแกพี่อันนี้แปลว่าอะไรวะผมน่าสนใจมากก็จะโดนผมโทรหาอย่างเงี้ยแม้กระทั่งไอ้ตั๊ดแม่งไปอยู่เมืองนอกแม่งยังโดนผมโทรอ่ะไปอยู่อังกฤษผมก็โทรหาเราจะเลยกลายเป็นที่มาที่ของบรรทัดแรกของเพลงฝุ่นผมเลยทำนึกกับตัวเองอยู่เสมอว่าไม่มีทีมเนี้ยไม่มีทางผมไม่มีทางรอดแน่นอนแล้วถ้าผมไม่มีทางรอดอันนี้แบบพูดแบบเอิดเลยนะวงก็ไม่รอดถ้าไม่มีทีมเนี่ยเนื้อบอดี้สแลมเนื้อลาบานูนเนื้อบีแอสก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้ถ้าไม่มีทุกคนมาแบบมาช่วยกันกระเทาะมันทีละมุมดูมันวิเคราะห์มันทีละมุมอะไรเงี้ยเฟส2ทำไมถึงแบ่งเป็นเฟสแล้วเฟส2คืออะไรพอเดินทางมาถึงจุดหนึ่งก่อนที่ผมจะตกหลุมตรงนั้นไปอ่ะแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปมีชีวิตส่วนตัวเหนือนี่ไปอยู่เพลจรมากนะพอออกจากมือถือบัคก็ไปอยู่ทิกเกอร์ทวินเหนือเห็นว่าเป็นคนแรกๆที่ได้คุยกับทีมแมนดาวด้วยนะพี่ป้อมไปอยู่โมโนจนสุดท้ายโมโนปิดก็มาขับอูเบอร์พี่โปก็ไปอยู่นาดาวอยู่นาดาวตัดเปิดบริษัทเอเจนซี่ของตัวเองส่วนผมก็เริ่มมาเจอกับโชว์บิสเริ่มมาเจอกับการวงการโชว์ไดเรกอะไรเงี้ยก็ไปแล้วไม่ได้คุกคลีกันเลยหลังจากลาบานูนชุดนั่นแหละชุดเชื่อวิเศษเนี่ยแต่พอมีบิ๊กแอสถัดมาก็เหมือนกับมาประกอบร่างกันนิดหน่อยบอดี้แซมหลังตูนเขาก็ซัดทั้งหมดอะไรเงี้ยก็จะเริ่มสัดสาโดยเฉพาะผมที่เริ่มหันเหความสนใจไปทางอื่นเงี้ยทำให้เหมือนกับต่อกันไม่ค่อยเจอไม่ค่อยติดแล้วมันก็จางไปจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อที่บอกว่าโอเคพอหมดจากพอต้องกลับมาดูแลพอผมต้องกลับมาดูแลแม่โฟกัสชีวิตที่มันต้องแบ่งเวลาแบบนี้ก็เลยกลับมาหางานแต่งเพลงอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่ะมันอาจจะเป็นอาชีพที่เราบาลานซ์กับชีวิตที่เกิดขึ้นได้ก็เลยนัดเพื่อนมาคุยกันเจอกันหน่อยที่เป็นยังไงอัปเดตกันแต่มาอีกทีก็โอ้โหพี่โปไปอยู่เป็นบริหารแล้วไม่มีเวลาเกรงใจแกตัดก็เปิดเอเจนซี่ดิจิตอลที่มันดูดีไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เหลือแค่เหลือ3คนไว้ผมก็เริ่มกลับมาโฟกัสเพลงโฟกัสการแต่งเพลงมากขึ้นแต่ก็ยังงงกับวงการคือมันไปไกลมากอัปเดตไม่ทันเลยแล้วก็มีนักแต่งเพลงเก่งเกิดขึ้นเยอะมากตอนนั้นได้ฟังเพลงแบบถ้าเราเจอกันอีกของชิลลี่เบิร์ดอย่างเงี้ยแต่งได้ไงวะได้แบบโบกี้ไลออนแต่งได้ไงวะแทนลิฟต์ตะคือโอ้โหวงการมันไปไกลกว่านี้เลยแต่จริงนะพอพี่กบพูดแล้วมันจริงไปเราแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแล้วก็เริ่มกลับไปโฟกัสวิเคราะห์เดี๋ยวนี้เขาฟังกันแบบนี้เนาะเขียนแบบนี้เนาะเล่าแบบนี้เนาะก็เริ่มจ้องมันเรื่อยๆจ้องจนแบบโอเคเฮ้ยเริ่มอยากจะทำบ้างแล้วแต่ไม่มีโจทย์ให้ทำและสำคัญกว่านั้นคือการทำเพลงของยุคปัจจุบันมันไม่เป็นอัลบั้มอีกต่อไปแล้วมันเป็นการแจกเพลงต่อเพลงแล้วพอแจกเพลงต่อเพลงอ่ะมันเลยไม่มีเกมให้เล่นมันไม่มีโจทย์ให้เราเล่นพอเพลงหนึ่งมาแล้วก็ต้องเขียนเลยสิอะไรเงี้ยมันไม่มีการแจกมันไม่ได้เป็นอัลบั้มว่าเพลงนี้เข้าใจครับเหมือนที่พี่กบบอกว่าแต่ก่อนมันเป็นอัลบั้มนะใช่มันไม่มีเกมให้เล่นพอบริบททุกอย่างมันเปลี่ยนวิธีการทำงานวิ
วิธีการมันก็เลยเปลี่ยนไปด้วยแต่ก็ยังจะแบบยังอยากทำงานเป็นทีมเหมือนเดิมอ่ะเพราะผมก็บอกว่าการทำงานเป็นทีมมันสนุกมากนะแต่ทำงานยังไงให้มันครบถ้วนกว่าเดิมอ่ะก็คือยอมรับตรงว่าเราก็ขาดคนทำนองครับเราขาดคนทำนองพี่หมูล่ะครับหมูก็จะมีทำนองที่เป็นรสชาติของหมูครับแล้วหมูก็จะแบกไม่สามารถหมูขึ้นทำนองได้แต่ว่าจบเรียบเรียงไม่ได้arrange ไม่ได้อาจจะได้แต่ไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรเงี้ยครับจนตอนนั้นออฟก็ทำห้องอัดชื่อห้องการดีสตูดิโอตอนนั้นเริ่มทำ Big Ass ชุด The Lion แล้วทุกครั้งที่ส่งเพลงมันจะมีซาวด์เอนจิเนียร์ห้องประจำห้องอยู่คนหนึ่งชื่อไอ้บอยทุกครั้งที่ส่งเนื้อผมจะเห็นมันตลอดว่าไอ้เด็กคนนี้แม่งชอบมันนั่งฟังเวลาคุยเรื่องเนื้อเพลงกันว่ะมันก็นั่งทำฟอร์มนั่งอยู่ในมุมหลืบๆอะไรเงี้ยครับแล้วแบบสนใจทุกตอนแรกก็แบบไม่ได้เอะใจอะไรถ้าว่ามาทุกมีตติ้งเลยเว้ยนั่งอยู่ข้างๆตลอดเลยเว้ยยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเก็บไว้ในใจมาตลอดแล้วมีอีกคนหนึ่งชื่อพจน์เป็นอาจารย์อยู่มหิดลเป็นมือเรียบเรียงครับอยู่ประจำอยู่ห้องแกรนด์สตูดิโอแล้วก็มาช่วยงานที่การดีด้วยแล้วผมก็เห็นฝีไม้ลายมือแล้วเวลาคุยอะไรเนี่ยมันเหมือนผมหลุดออกไปอีกโลกใบนึงแล้วกลับมาโลกใบนี้แล้วแบบอัปเดตไม่ทันก็มีพจน์เนี่ยมาช่วยอัปเดตลงไปเป็นคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้เพลงนี้ไปอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็เลยเริ่มคุยกับพจน์บ่อยขึ้นแล้วเห็นวีมือพจน์ไปทางในการเรียบเรียงเกิดขึ้นจิ๊กซอว์สุดท้ายก็คือวันหนึ่งก็ได้รับมอบหมายจากค่ายจีนี่ให้ทีมแมงโก้เนี่ยช่วยดูวง Clockwork Motionless อะไรเงี้ยแล้ว Clockwork เขาก็เปิดเพลงให้ฟังเราก็ถามว่าใครเรียบเรียงวะเนี่ยจำได้เลยตอนนั้นมันเป็นโควิดแล้วคุยกันผ่านซูมแล้วเปิดเพลงผ่านซูมใครเรียบเรียงวะเนี่ยไอ้นักร้องนำชื่อกันมันก็ยกมือผมก็กากบาทหัวไปแล้วมึงไม่รอดกูแน่อะไรเงี้ยมึงไม่รอดกูแน่แล้วสุดท้ายผมว่าสงสัยไอ้บอยอยู่เนี่ยที่ซาวด์เนี่ยมึงมานั่งฟังมึงต้องอยากเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆอะไรเงี้ยมีวันหนึ่งผมเลยโทรหาบอยกูมีรางสังหรณ์ว่ามึงเป็นนักแต่งเพลงเพราะมึงมาป้วนเปี้ยนอยู่เวลาส่งเพลงครับพี่ผมอยากส่งเพลงให้พี่ฟังอะไรเงี้ยก็นั่งที่บ้านก็เดินมาที่นั่งคุยที่บ้านไหนเปิดเพลงฟังนี้พอเปิดเปี้ยนผมเฮียนี่มึงมีของนี่ว่าลงล็อกแล้วพอมีงานจำได้ว่าเป็นเพลงงานโฆษณาเข้ามาแล้วผมว่าการเรียบเรียงดิเอาเพลงเก่าวัฒนธรรมมาทำใหม่ลูกค้าจำลูกค้าไม่ได้โทษทีแล้วให้การเรียบเรียงถูกมาครั้งแรกปุ๊บ 80% ผมแก้นิดเดียวแล้ววิธีดูของผมก็คือตอนบอกให้แก้งานคลิกไม่อยู่ตรงนี้เลยตอนกลับมาอีกทีนึงแล้วมันได้เลยพอมันได้ปุ๊บผมว่าเรียบร้อยกูได้คนทำนองแล้วกูได้คนทำนองคนเรียบเรียงมาแล้วหนึ่งแล้วก็ลองทำกับพจน์ดูพจน์ก็สมได้อีกหนึ่งแล้วก็พี่บอยถนัดแต่งเพลงดิบก็คือเนื้อทำนองมาลองว่ามาสิก็ได้มาอีกแต่ยังไม่ประกาศเป็นทางการอะไรใดๆทั้งสิ้นแบบไม่ได้ประกาศกับไอ้พวกเรามาทำงานยิ่งใหญ่เอิดกันเถอะอีกรอบก็แค่แบบเฮ้ยมากินข้าวกันมากินข้าวกันแต่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วเพราะอยู่ไปเห็นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วแล้วก็เริ่มใช้วิธีทดลองก็คือบริษัทลำชุดล่าสุดซันนี่ไซอัพเนี่ยก็ตอนนั้นตูนเขาย้ายลงไปอยู่ภูเก็ตแล้ววิธีการทำงานของบริษัทลำชุดนั้นก็คือตูนให้พจน์เป็นคนเรียบเรียงเกือบทุกเพลงในอัลบั้มซันนี่ไปดูเครดิตได้เลยตูนใช้วิธีร้องโทรศัพท์ส่งมาให้พจน์กับแกรนเรียบเรียงเขาก็ส่งกันไปส่งมาอยู่เงี้ยแล้วก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็ถึงวันที่ต้องแจกโจทย์ต้องแจกส่งเพลงก็ผมก็เอาวะลองของกับน้องใหม่เลยไอ้บอยมึงเอาไปเพลงนึงไอ้เนื้อป้อมแล้วก็ทุกคนลงไปส่งเพลงกันที่ภูเก็ตลงไปส่งเนื้อเพลงที่ภูเก็ตหาเรื่องเที่ยวแล้วก็ตูนมึงเปิดห้องใหญ่ๆเปิดบ้านหนึ่งหลังตูนไปแล้วก็วันนั้นก็คือวันที่ทุกคนเห็นลายมือกันเอาเนื้อเพลงวางบนโต๊ะเปิดทีละเพลงพี่โปก็ลงไปแล้วกลายเป็นว่าเอาละนึกในใจว่าเอาละคือโอเคเพลงมันอาจไม่เรียบร้อย 100% แต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าเพลงกลับมามีความสุขสดชื่นกับวงการเขียนเพลงอีกครั้งนึงแล้วก็กลับมาก็เลยแบบกูเจอ
กูเจอญาติพี่น้องที่พัดพาไปจากกันเฟส 2แล้วก็เลยกลับมาเป็นแมงโก้เฟส 2มะม่วงลูกใหม่ละตอนนี้ผมมีความสุขกับการคุยงานกับทีมแมงโก้มากครับเพราะเพื่อนเหนือป้อมก็มีอะไรที่มันรองรับในความเป็นแบบเป็นเงินเดือน quality ดีขึ้นแล้วก็มีเด็กมีน้องมาเติมรุ่นใหม่จะทำให้แบบเวลาเราคิดอะไรออกมามันเป็นอย่างที่เราคิดครับได้มากขึ้นมันแบบเราสามารถจบเพลงได้เราตั้งเป้าไว้ว่าเดือนละเพลงต้องทำให้ได้แล้วก็สำคัญกว่านั้นก็คือเรามีโจทย์ให้เล่นมากขึ้นแต่ก่อนเราจะมีแค่ Big Ass Body อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันก็จะมีศิลปินหลากหลายของ Grammy อันอื่นเบอร์อื่นๆคนอื่นๆวงอื่นๆให้เราทำให้เรากลับมาโฟกัสกับมันแล้วก็สนุกกับวงการเขียนเพลงมากขึ้นผมเห็นก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานพี่กบก็จะโพสต์ใน Facebook มีศิลปินที่พี่กบเหมือนน่าจะทำเป็นสไตล์เพื่อชีวิตลูกทุ่งหรืออะไรอันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มของ Mango Fest ก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่กลับมาโฟกัสเพลงเรื่องแต่งเพลงเฟส 2ใหม่ๆเนี่ยแม่งงงชิบหายเลยอ๋อเดี๋ยวนี้ก็ฮิตอย่างนี้กันเหรอชอบอย่างนี้ชิบหายแล้วกูจะอยู่ได้ไหมวะเนี่ยอะไรเงี้ยแล้ววิธีก็คือวิ่งตามวงการให้ทันเด็กเขาเล่าอะไรไปเขียนแบบนั้นใส่สนใจในมุมแบบนั้นไปทำไปโอ้เละเทะเลยอะแล้วพอรูปแบบการทำงานที่มันเปลี่ยนไปที่พี่กบบอกอะทุกวันนี้มันเป็นซิงเกิลถูกไหมครับแล้วทำงานมันยังไงพอย้อนกลับไปตรงกลับไปไล่ตามคือพอวิ่งตามสักพักแม่งเหนื่อยแล้วก็สเปะสปะไม่สำคัญคือเขียนออกมาแล้วไม่ภูมิใจกับมันเลยอ่ะมันแบบมันกะไม่ถูกอ่ะเข้าใจว่าณวันนี้เขาชิมเขากินอะไรกันอะไรคือกลมกล่อมวะแต่ก่อนนะตอนยุคพีคๆอ่ะครับมันเหมือนกับเราทำอาหารแล้วเราไม่ต้องชิมอ่ะเรากะประมาณนี้แหละคนชอบปึ้งอ้าวชอบจริงประมาณปึ้งชอบจริงแต่ตอนนี้คือแบบชิมแล้วชิมอีกไม่มั่นใจเรดาร์เสียจนกลับมาตกผลึกกับตัวเองว่าก็คุยกันในทีมว่าเราจะไม่วิ่งตามเทรนด์อีกแล้วเราจะเป็นตัวของเราไม้บรรทัดที่เราใช้วัดอ่ะเราจะใช้คำว่าภูมิใจวัดมันถ้าเพลงไหนที่เราเขียนออกไปแล้วเราไม่ภูมิใจลบเราจะไม่ใช้ไม้บรรทัดที่บอกว่ามันโดนหรือยังวะเด็กชอบไหมยุคสมัยมันยังเทรนด์หรือเปล่าไม่เพราะว่าเราเคยทำแล้วมันเฮี้ยชิบหายมันเหนื่อยมันแบบไม่ใช่ตัวเองอะนะพี่นะแล้วเราไม่มีใครได้อะไรเลยศิลปินที่เราเขียนให้ก็ไม่ได้อะไรไอคนมาบรีฟงานเราก็ไม่ได้อะไรเพราะเขาบรีฟด้วยความเกรงใจไหนลองที่แมงโก้จะเจ๋งได้แค่ไหนสุดท้ายเขียนไปแม่งก็ไม่ได้ผมบอกทุกคนไม่ว่าที่เราจะวัดผมจะวัดจากความภูมิใจยังถ้าภูมิใจแล้วไปอะไรเงี้ยแล้วก็โชคดีที่มันเรื่องพวกนี้มันเข้าพร้อมกันก็คือในแกรมมี่เขาจะเปิดเฟสของแบบพวกเขาใช้คำว่าเพื่อชีวิตรุ่นใหม่อะไรเงี้ยเกิดขึ้นก็จะมีน้องแพรชนามีเล็กที่มาจาก The Voice อะไรเงี้ยพอได้เริ่มเขียนเพลงแรกไปแล้วมันโดนเส้นกับพี่ๆเขาบอกว่ามึงเอาไปเลย EP 5 เพลงดูแลไปโอเคมีเกมให้เล่นแล้ว5 เพลงไอเหนือแต่คือมันเอามาแจกมันเข้ามาคอนเซปต์กูแล้วใช่มันเอามาแจกน้องแพรก็เหมือนกันครับพอมันเป็นแบบนี้เราก็เริ่มกลับมาแบบเอาความภูมิใจวัดมันแล้วก็วัดจากเพลงที่กำลังจะปล่อยต่อจากนี้ไปแล้วพอมันเข้าลูปแล้วเนี่ยมันจะผมหวังว่ามันจะโดนปล่อยมาเดือนละครั้งเดือนละเพลงพอมีน้องใหม่เข้ามาเติมในทีม3 คนพี่คนเก่าทำยังไงให้มันเกิดความสนุกและตื่นเต้นแล้วทำให้แบบเราสนุกกับเพลงได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องรอโจทย์จะทำยังไงดีวะผมก็เลยคิดโปรเจกต์อันหนึ่งขึ้นมาซึ่งไปพร้อมกับที่แก๊กเขาอยากให้มันเกิดขึ้นพอดีก็คือการทำซองแบงค์การทำซองแบงค์ก็คือธนาคารเพลงนี่แหละเราไม่ต้องไปรอโจทย์ว่าไม่ต้องไปรอเขาแต่งให้คนนี้หน่อยบรีฟลงมาหรือเราตั้งโจทย์ขึ้นเองทำเพลงรอหาคนมาเสียใส่ธนาคารใส่แบงค์ไว้เราก็เลยชวนน้อยคนหนึ่งเข้ามาเป็นในทีม
ทำนองอีกคนหนึ่งเป็นน้องยูฟ่าที่อยู่ในจีนี่ ครับ กลายเป็นว่าทีมทำนองก็มี4 คน ครับ ทีมเนื้อก็มี4 คน อ่า วิธีการทำซองแบงก์ก็คือ เราให้ทีมทำนองสร้างทำนองขึ้นมาคนละ1ทำนอง ครับ ก็เป็น4ทำนอง4เนื้อเนี่ยมาเจอกันที่วันประชุม ผมก็จะจับฉลาก ใช้วิธีจับฉลาก เรา เลย จะนั่งโต๊ะกลมอย่างเงี้ยซึ่ง4ทำนองเนี่ยมันมี4คาแรคเตอร์เล ครั ย บ ชัดเจนมาก และไอ้คนเขียนเนื้อก็เป็น4เนื้อคาแรคเตอร์ชัดเจนเหมือนกัน ครับ ตอนแจกโจทย์อะที่ทีมทำนองไปแต่งทำนองเปล่าๆมา4อันเนี่ยเราก็จะแจกโจทย์ว่าสมมุติว่าคนนี้ต้องไปแต่งทำนองให้กับศิลปินคนนี้ อ่าฮะ จะทำยังไง คนนี้แต่งคนนี้จะทำยังไง ค ครับ นนี้จะทำยังไงจะแต่งมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ให้โจทย์เข้าไปแบบนี้วันมาจับฉลากกันไอคนเขียนเนื้อก็จับได้ของคนนี้เฮียกูไม่ถนัดอ่ะทำนองแบบนี้อ่ะไม่ได้มึงไม่มีสิทธิ์เลือกมึงต้องแต่งมาแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเพลงที่เกิดจากซองแบงค์อ่ะโดนเข้าไปห้องอัดแล้วอ่ะ2 เพลงโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลยพอมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างทีมเนื้อเอาไปเขียนแล้วแบบเฮ้ยพอประกบดูเฮ้ยมันไปได้เลยก็เอาไปให้ที่แกรมมี่เขาฟังเขาก็เฮ้ยเพลงนี้ต้องวันนี้แล้วก็มีบางเพลงที่แบบเพลงนี้ต้องเหมาะคนนี้เราก็ไปเสนอเลยแล้วเขาก็ชอบอะไรเงี้ยก็เป็นวิธีแบบเราไม่ต้องรอโจทย์อ่ะเราเหมือนมันรีเวิร์สโมเดลแหละถูกไหมล่ะ อืม แต่ก่อนคือ เรา มี แท โจ น ท ที่ ย์ จะ มีศิลปินตั้งรอ แบมือรอฟ้ารอฝนอ่ะ ครับ เราสร้างแม่งขึ้นมาใครไม่เอาไม่เป็นไรเก็บไว้ในธนาคารของเราแล้ววันหนึ่งถ้ามันฉุกเฉินใครจะใช้อะไรเปิดแบงค์ขึ้นมาเปิดธนาคารขึ้นมาดูว่ามีเพลงอะไรบ้างดีกว่าไปนั่งรอมันนะ ก็คือ Mango Phase 2เนี่ยก็จะมีทั้งสมาชิกเดิมก็ยังอยู่ ใช่ และมีสมาชิกใหม่เพิ่มมาอีก4 คน ใช่ มีพี่บอย มีพี่กัน มีพี่พศ ใช่ แล้วก็มี ยูฟ่า พี่ยูฟ่า ใช่ 4 คนนี้คือเข้ามาเสริมทัพ เมืองทับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในการเป็นทีม Executive Producer ใช่ ของ GMM ใช่ Grammy ใช่ อ่า โอ้ตอนแรกใช้คติของเจอเกนครอปเลย เนี่ยเขาก็รู้หมดว่าแฟนใคร เจอเกนครอปเขาบอกว่าตอนเข้ามาลิเวอร์พูลเขาว่าเขาจะมี3อันที่เขาทำคือเขามาซ่อมก่อน ครับ แล้วเขาสร้าง อ่าฮะ แล้วเขาก็สอยคือสอยความอะไรเงี้ย ผมก็ตอนกลับมาเอาวะคือคิดแบบโคตรยิ่งใหญ่โคตรเวอร์เลยอะแต่จริงไม่มีใครสนใจมึงหรอกแต่แบบ เราต้องมีอะไรบางอย่างบอกตัวเองอะว่าเรา ครับ ทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย มาถึงก็บอกว่าเอากูซ่อมทีมกูก่อน ทีมกูแม่งพิการอยู่ก็ซ่อมก่อน แล้วผมก็กำลังสร้าง แต่ข้อที่3ที่ครอปสอยความสำเร็จผมไม่สอย ผมใช้คำว่าเสพก็คือผมจะเสพความสุข มันก็เขียนเพลงกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ครับ เราควรมีความสุขกับสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ของเราได้แล้วอะไรเงี้ยก็มันมีเขาบอกว่าพี่กบไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว เหมือนช่วงที่ผมวิ่งตามเทรนด์นะผมพยายามจะพิสูจน์ว่าผมยังแต่งเพลงได้ยังอยู่ในวงการได้อะไรเงี้ยผมวิ่งจนเหนื่อยวิ่งจนท้อแบบจนผมจำไม่ได้ว่าใครพูดแต่มีคุณค่าผมมากคือแบบว่าไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วอะมึงพิสูจน์เอาหมดแล้วว่ามึงทำได้อะไรเงี้ยที่เหลือมึงแบบแค่เอนจอยกับมันมีความสุขกับมันอะไรเงี้ยแล้วแบบกูจะพิสูจน์อะไรอีกวะเนี่ยแบบไม่ได้ว่าตัวเองเก่งแบบเขียนมาไม่นะคือแบบความฝันที่อยากเป็นนักแต่งเพลงเราก็ได้เป็นแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วถ้าเพลงติดชาร์ตกูก็ติดอยู่นะอะไรเงี้ย ครับ ก็พอแล้วที่เหลือก็จะมีเอนจอยกับที่ถึงที่มันจะเกิดขึ้นก็พอ ตอนแรกเลยที่พี่กบบอกว่า Mango ในความฝันทำป้าย จะเป็นโปรดักชันเป็นค่ายเพลงโกณวันนี้เนี่ยโกของ Mango ในเฟส 2ที่มันกำลังจะเดินไปครับโกมันคืออะไรครับ ทุกครั้งที่มีงานขอให้ได้นั่งคิดงานกับเพื่อนกลุ่มนี้กับคนกลุ่มนี้ เราจะอยู่แค่การเป็นนักแต่งเพลง เพราะเราพิสูจน์แล้วว่าแม่งคือความสุขที่สุดแล้วเราเคยเข้าไปยุ่งกับการบริหารศิลปินเข้าไปดูอะไรเป็นแล้วปรากฏว่ามันไม่สนุกเอาซะเลยพี่ป้างอีกแล้ว ที่พูดว่ามึงไม่สนุกหรอกกบเพราะมึงกำลังจะไปคุยกับคนประเภทเดียวกับมึงเป็นคนยังไงมึงจะไปคุยกับคนแบบนั้นน่ะมึงคิดว่าสนุกเหรอผมก็เอนไลเทนเลยทันทีว่า กูเนี่ยตัวดื้อเลยตัวไม่ฟังตัวเถียงตัวอะไรแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเดินทางมาถึงตรงเนี้ยมีข้อที่ผมบอกตัวเองอย่างเดียวคือชีวิตมึงต้องเลือกได้ไม่งั้นมึงจะไม่เป็นนายของมันแน่ๆอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกแบบงั้นกูเอาแค่นี้ครับกูเอาแค่เป็นนักแต่งเพลงแล้วแต่งเพลงโดยใช้ไม้บรรทัดสุดท้ายคือความภูมิใจเป็นตัววัด
โดยทำงานกับคนที่ไม่ได้มาทำงาน คนที่มากินข้าวคนที่มาปาร์ตี้คนที่นั่งอยู่กับเราได้ทั้งคืนโดยที่เป็นเคมีเป็นเรื่องเดียวกันเผื่อคนดูจะติดตามทีม Mango ครับศิลปินตอนนี้เลยที่เฟสเนี้ยเฟสมีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเดิมครับศิลปินที่ทำอยู่ตอนนี้มีเล็กพลสะทรแน่ๆครับมีเล็กเขาเปลี่ยนชื่อเป็นเล็กรัชเมศแล้วก็มีน้องแพรเล็กเขาเพิ่งมาตัวเพลงโปรดของซองโทเปียไปนะครับโคตรดีเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมีซิงเกิลใหม่แต่งโดยบอยที่มานั่งครูพักรักจำอยู่แต่เพลงเล็กดีมากสำหรับผมนะโดนเส้นผมมากแล้วก็มีเล็กมีน้องแพรชนาน้องแพรก็คือเหมือนเป็นลูกสาวผมเลยอ่ะผมสนับสนุนน้องเขาให้สุดทางให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่ต๋อมเพิ่งเป็นคนดูแลจีนี่อีกคนหนึ่งเขาอยากจะเปิดเซกเมนต์เล็กๆเข้ามาเป็นแบบแก๊งเพื่อชีวิตรุ่นใหม่ก็ให้ผมไปช่วยดูหาศิลปินแล้วก็ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาแล้วครับแล้วก็เนี่ยมีหน้าที่ทำซองแบงค์แล้วก็บิ๊กแอสก็ตอนนี้ลุ้นอยู่ว่าวงเนี่ยจะชอบเพลงที่เกิดจากซองแบงค์เพลงหนึ่งไหมที่เพิ่งทำกันไปซึ่งแบบผมเหนือชอบมากผมชอบว่าแต่รอว่าวงจะชอบหรือเปล่าตอนแรกตั้งโจทย์ว่าไม่ได้ทำให้บิ๊กแอสนะทำให้อะไรก็ไม่รู้แต่พอระหว่างเขียนเหนือเป็นคนเขียนเหนือบอกว่าแค่เขียนอยู่นึกถึงแต่หน้าไอ้เจ๋งอย่างเดียวเลยว่ะต้องเป็นมันร้องเท่านั้นว่ะอะไรเงี้ยก็รอให้วงให้เพื่อนๆเขาดูกันแล้วก็บริษัทก็น่าจะมีอะไรในปีหน้าครับแล้วก็ล่าสุดสนุกมากฝากไว้ด้วยระบนูนซิงเกิลใหม่ล่าสุดภูมิใจที่ถัดจากหายใจแล้วไปต่อที่ร้องกับหนุ่มกะลาเนี่ยมันจะมีซิงเกิลเปิดตัวอัลบั้มใหม่จะไม่รู้จะเป็น EP หรืออัลบั้มเต็มนะแต่มันมากผมว่ามันจะเป็นเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ทำให้พวกเรารู้สึกว่าเรากลับมากระชุ่มกระชวยแล้วคัมแบ็กในการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งอยากบอกชื่อเพลงมากเลยแต่ว่าไม่บอกเจไม่ให้เดี๋ยวรอเหมือนตอนนี้มันเหมือนกับเขาเรียกอะไรไฟมันลุกโชนแล้วมันกลับมาคึกคักกันอีกครั้งนึงเหมือนตลาดแตกอีกครั้งนึงนะพอเรารู้สึกว่าเราทำไปเพื่ออะไรแล้วเราใช้ไม้บรรทัดรายวัดเนี่ยมันสนุกทันทีเลยเพราะที่ผ่านมาเราจะใช้แบบฮิตหรือยังโดนหรือยังเด็กชอบไหมวัยรุ่นชอบหรือเปล่าเทรนด์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเราเอาเลือกไม้บรรทัดอีกแบบนึงเลยวางว่าถ้าไม่ภูมิใจอย่าทำพอเป็นคิดได้แบบนี้ปุ๊บมันเลยเกิดแต่แบบทุกอันมันคือความภูมิใจทั้งนั้นแม้จะไม่ดังก็ตามเขาชอบเลยอ่ะขอบพระคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณมากๆพี่กบถามส่งท้ายเผื่อคนดูติดตามด้วยซองการ์เด้นก็เป็น1ยูนิตของแมงโก้มันเป็นเรื่องเดียวกันกับการกลับมาของเฟสเนี้ยที่ทำยังไงให้มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่บอกว่าพวกเราเคยทำอะไรกันมาครับแล้วเรากำลังจะทำอะไรกันต่อไปมันก็คือเป็นหนึ่งในช่องทางแต่มันก็เป็นการสปินไปผมก็เห็นพี่ไปบรรยายให้น้องๆนักศึกษามันสะท้อนไปไกลมากเลยมันสะท้อนไปแบบราชภัฏภูเก็ตให้ปริญญามหาบัณฑิตผมอะครับแบบจากการทำอะไรพวกเนี้ยผมมีค่าขนาดนั้นเลยครับอะไรก็เขาว่าโอ้โหถ้าพี่กบไม่ลงมาทำอะไรแบบเนี้ยมันก็คงเด็กคือกลายเป็นว่าซองการ์เด้นอะมันเป็นแพลตฟอร์มที่จะพาไปมันส่งต่อแรงบันดาลใจอะมันไม่ใช่แค่มันไม่ความรู้หรอกมันคือแรงบันดาลใจเราล่าสุดไปราชภัฏเพชรบุรีมาโอ้เขาบอกว่านี่การทำให้เด็กเขาแบบเข้าใจอ่ะแบบแม่งยิ่งกว่าเขียนเพลงดังอีกว่าเราคือทุกคนมันแบบเฮ้ยอยากไปอย่างนี้บ่อยๆก็ประกาศตรงนี้ไปเลยแล้วกันว่าเราหาอะไรไหนคณะดนตรีไหนที่อยากให้พวกเราไปแชร์ประสบการณ์มาได้เลยครับมาเลยครับเพราะว่าเราพร้อมที่จะไปมันไปแล้วมันแบบยิ่งให้มันยิ่งได้อ่ะเห็นแล้วแบบผมใช้คำว่าอิ่มไปด้วยครับก็รวมไปถึงแม้กระทั่งไม่ได้เกี่ยวกับตัวจ็อบนี้นะแต่หมายถึงคอนเทนต์ในซองการ์เด้นก็แบบโคตรอินสไปร์เลยฟังแล้วแบบมันได้วิชาความรู้จริงๆนะแล้วก็ได้แต่ตังค์หมดละทุนหมดละพอออกตังค์คนเดียวทุนหมดละตอนนี้ก็พักไว้ก่อนแต่ก็เดี๋ยวก็ทำเรื่อยๆเดี๋ยวทำเรื่อยขับอูเบอร์ไปทำทุนก่อนทำทุนก่อนต้องขอบคุณเอนะเพราะว่าถ้าเอจำได้ก็คือเราโทรปรึกษาเอตั้งแต่แรกว่าจะทำแบบเนี้ยเกิดจะทำยังไงเอเป็นคนให้คำปรึกษาแล้วว่าพี่ต้องมีเติร์ดปาร์ตี้เราก็อะไรวะ ก็ต้องให้ผู้คนให้คนดูทางบ้านมีส่วนร่วมให้ได้มันเลยเป็นจุดกำเนิดของการที่ให้คนทางบ้านส่งเดโมเข้ามาครับโอ้โหแล้วพอส่งเดโม
นี่เล่าแหมยาว พอมีถ้าตามซองการ์เด้นจะมีช่วงให้คนฟังส่งเดโมเข้ามา ครับ ผมได้นักแต่งเพลงรุ่นใหม่มาเพิ่มในทีมอีกคาดว่านะอีก2 คนจากการส่งเดโมจากทางบ้าน คนหนึ่งเป็นนักกายภาพหญิง คนหนึ่งเป็นเรียนอยู่บัญชีจุฬาปี 2ตอนเนี้ยที่ผมกำลังคุยกับเขากำลังแบบ ตอนนี้เขาเขียนเพลงมาให้โจทย์ไปละเขียนเพลงมาโอ้การทำอะไรการทำสิ่งหนึ่งแล้วพาไปเจออีกสิ่งหนึ่งแล้วมันงอกเงยมันดีจริงๆว่ะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แนะนำวันนั้นว่าพี่ต้องให้คนทั้งบ้านมีส่วนร่วมนะมันเลยเกิดเนี่ยไม่รู้ไปสร้างความฝันให้สำเร็จของเขาให้สำเร็จด้วยหรือเปล่าแต่ว่ามันมีความหมายมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาจริงๆคือแบบตั้งแต่แรกแล้วพี่กบก็บอกว่าแบบไอ้เหี้ยมึงอย่ามาอวยกูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆนะก็เพลงจาก Mango Team ผมว่ามันก็ผมเชื่อว่ามันเปลี่ยนชีวิตสร้างชีวิตซ่อมชีวิตเยอะมากนะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกเพลงของ Mango Team แก๊งนี้แล้วกันก็ซ่อมชีวิตเยอะมากอะแล้วก็ดีใจโคตรเลยครับที่แบบไฟมันลุกแล้วอะติดตามนะติดตามต่อไปได้ครับขอบคุณครับพี่กบครับขอบคุณครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ